คุณเคยทำเป็นมองไม่เห็นเวลาคนอื่นเดือดร้อนไหมครับระวังให้ดีนะเรื่องของตาชุ่มกับยายสายสองตายายท้ายทุ่งจะทำให้คุณต้องคิดใหม่วันที่โจรวิ่งผ่านหน้าบ้านพวกเขาเลือกที่จะหันหลังให้ชาวบ้านแล้วบอกว่าไม่เห็นแต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าวันต่อมาโจรคนนั้นจะกลับมาเยือนพวกเขาถึงบนเรือนและเมื่อพวกเขาวิ่งหน้าตั้งไปร้องขอความช่วยเหลือคำตอบที่ได้จากชาวบ้านกลับทำให้ตายายต้องหน้าชาเรื่องราวจะวุ่นวายแค่ไหนไปฟังกันเลยครับณท้ายหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนาสีทองมีบ้านไม้2 ชั้นหลังหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่อย่างโดดเดี่ยวแยกตัวออกมาจากกลุ่มบ้านเรือนของชาวบ้านคนอื่นๆชัดเจนราวกับว่าตั้งใจสร้างป้อมปราการเพื่อตัดขาดโลกภายนอกบ้านหลังนี้เป็นที่พำนักของตาชุ่มและยายสาย2 สามีภรรยาผู้เลื่องลือไปทั่วตำบลกิตติศัพท์ที่ดังก้องไปทั่วคุ้งน้ำคือความขี้เหนียวและเห็นแก่ตัวระดับหาตัวจับยากทั้งคู่มักปิดรั้วไม้ไผ่ไว้อย่างแน่นหนาไม่ยอมให้ใครก้าวล่วงเข้ามาในอาณาเขตของตนเด็ดขาดความเห็นแก่ตัวของตาชุ่มและยายสายนั้นไม่ใช่เรื่องเล่าเกินจริงหากใครเผลอเดินมาริมรั้วเพื่อขอแบ่งปันน้ำจากบ่อหน้าบ้านเพียงแค่อ้าปากขอยังไม่ทันจบประโยคตาชุ่มก็จะพุ่งพรวดออกมาพร้อมไม้กวาดชี้หน้าด่ากราดไล่ตะเพิดอย่างรุนแรงว่าน้ำบ่อข้าขุดเองกับมือพวกเองมีมือมีเท้าก็ไปหาขุดเอาเองสิวะจะมาขอน้ำคนอื่นกินได้ยังไงไปยายสายก็ไม่น้อยหน้าหากวันไหนผู้ใหญ่บ้านประกาศเกณฑ์ลูกบ้านไปช่วยซ่อมสะพานไม้หรือช่วยถางหญ้าที่เป็นประโยชน์ส่วนรวมยายสายจะรีบทำทีเป็นนอนโอดครวญอยู่บนแคร่เอามือกุมหลังร้องโอยโอยดัดเสียงให้หน้าสงสารว่าโอ้ยยายปวดหลังจังเลยลูกเอ้ยพวกเองทำกันเถอะยายไม่ไหวหรอกแต่พอคล้อยหลังชาวบ้านยายสายกลับลุกขึ้นแบกข้าวเข้าบ้านได้อย่างหน้าตาเฉยกิจวัตรประจำวันของสองตายายท้ายทุ่งวนเวียนอยู่แต่กับการก้มหน้าหาผลประโยชน์เข้าตัวโดยไม่สนโลกพวกเขาจะตื่นแต่ไกโฮเพื่อออกไปเก็บพืชผักเอามาคัดแยกอย่างทนุถนอมเตรียมนำไปขายแลกเงินไม่เคยคิดจะแบ่งปันให้เพื่อนบ้านไม่เคยแม้แต่จะเอ่ยปากถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของใครไม่สนใจว่าใครจะเจ็บไข้ได้ป่วยพวกเขาคิดเพียงอย่างเดียวว่าเรื่องของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของเราขอแค่บ้านเรามีกินมีใช้ก็พอความคิดคับแคบนี้ทำให้บ้านไม้2 ชั้นกลายเป็นดินแดนต้องห้ามที่ชาวบ้านต่างพากันสายหน้าหนีจนกระทั่งวันหนึ่งท่ามกลางบรรยากาศเงียบสงบท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มอมชมพูลมเย็นพัดโชยมาเอื่อยๆตาชุ่มกำลังก้มหน้าก้มตากวาดเศษใบไม้แห้งที่ร่วงหล่นบริเวณลานดินหน้าบ้านอย่างขมักเขม้นในขณะเดียวกันยายสายก็กำลังนั่งยองๆอยู่ริมเล้าไก่มือเหี่ยวย่นค่อยๆโปรยข้าวเปลือกให้ฝูงไก่จิกกินอย่างสบายใจปากก็ฮัมเพลงเบาๆอย่างมีความสุขที่วันนี้ได้กอบโกยผลประโยชน์เข้าบ้านไปอีกวันทั้งสองกำลังดื่มด่ำกับความสงบสุขส่วนตัวทว่าความสงบสุขนั้นก็ถูกทำลายลงอย่างกระทันหันจู่ๆเสียงสุนัขในหมู่บ้านก็พากันเห่ากันโชครับส่งกันเป็นทอดๆดังลั่นสนั่นหวั่นไหวตามมาด้วยเสียงฝีเท้าคนจำนวนมากที่วิ่งย่ำลงบนพื้นดินจนเกิดเสียงดังตึกตักคลุกเคล้าไปกับเสียงตะโกนฟังดูชุลมุนวุ่นวายอย่างหนักเสียงเหล่านั้นไม่ได้ดังมาจากที่ไหนไกลแต่มันกำลังแว่วใกล้เข้ามาเรื่อยๆจากทางหัวต้นไม้ใหญ่หน้าหมู่บ้านมุ่งตรงมายังเส้นทางแคบๆสู่บ้านท้ายทุ่งของพวกเขาเสียงเอะอะโวยวายเมื่อครู่เริ่มดังกึกก้องขึ้นเรื่อยๆท่ามกลางแสงอาทิตย์ยามเย็นปรากฏกลุ่มควันฝุ่นสีน้ำตาลตลบฟุ้งลอยม้วนตัวมาแต่ไกลตามทางเดินดินที่ทอดยาวเข้าสู่บ้านไม้2 ชั้นไม่นานนักร่างของชายแปลกหน้าวัยชกัน ก็พุ่งพรวดทะลุกลุ่มฝุ่นนั้นออกมาเขากำลังวิ่งสับขากระหืดกระหอบสุดชีวิตเหงื่อแตกพลักไหลอาบใบหน้าที่บิดเบี้ยวด้วยความตื่นตระหนก
สองมือกอดรัดย่ามผ้าใบใหญ่ที่สะพายพาดบ่าแน่นย่ามใบนั้นตุงเป่งจนแทบจะปริแตกดูหนักอึ้งราวกับยัดสิ่งของไว้จนล้นชายคนนั้นวิ่งหน้าตั้งตาเหลือกไม่คิดชีวิตชายคนนั้นคือไอ้จ้อยโจรขโมยของจอมซุ่มซ่ามที่เพิ่งก่อเหตุขโมยทรัพย์สินของชาวบ้านมาหมาดๆด้วยความลุกลี้ลุกลนไอ้จ้อยพุ่งตัวกระแทกทะลุรั้วไม้ไผ่เก่าๆหน้าบ้านตายายจนหักดังเปาะร่างของโจรหนุ่มทะลันพรวดเข้ามาในอาณาเขตบ้านด้วยความเร็ววิ่งโฉบตัดผ่านหน้าตาชุ่มที่กำลังยืนถือไม้กวาดค้างเติ่งและผ่านยายสายที่กำลังอ้าปากหวอปล่อยขันเข้าเปลือกร่วงหลุดมือไอ้จ้อยวิ่งเฉียดผ่านหน้าสองตายายไปในระยะประชิดตัวชนิดที่ว่าสายลมจากการพุ่งทะยานพัดเอาผมงอกของตาชุ่มปลิวสวัยและที่สำคัญทั้งคู่ยังสัมผัสได้ถึงลมหายใจร้อนเผาพร้อมกลิ่นเหงื่อเปรี้ยวสองตายายถึงกับยืนชะงักตาค้างราวกับถูกมนต์สะกดร่างกายแข็งทื่อเป็นหินไปชั่วขณะทั้งคู่เบิกตากว้างมองตามแผ่นหลังไอ้จ้อยที่วิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วภาพตรงหน้าชัดเจนไอ้โจรตัวแสบกระโดดข้ามร่องน้ำเล็กๆแล้ววิ่งมุดหายเข้าไปในพงหญ้าคาที่ขึ้นรกชัดและสูงกว่าหัวคนทิศทางที่มันมุ่งหน้าไปนั้นมีเพียงที่เดียวคือกระท่อมร้างที่ตั้งโดดเดี่ยวอยู่กลางทุ่งนากว้างตาชุ่มและยายสายจดจำเส้นทางการหลบหนีของไอ้จ้อยได้อย่างแม่นยำทุกฝีก้าวเพียงไม่กี่อึดใจหลังจากไอ้จ้อยหายเข้าไปในดงหญ้าเสียงฝีเท้าหนักหน่วงของคนหมู่มากก็ดังกระหึ่มขึ้นคราวนี้เป็นกลุ่มชาวบ้านนับ10ชีวิตที่วิ่งหน้าตั้งตามมาติดๆอย่างเอาเป็นเอาตายแต่ละคนอยู่ในสภาพหอบแฮกๆหายใจด้วยความเหนื่อยล้าแต่แววตากลับลุกโชนด้วยความโกรธแค้นในมือของชาวบ้านต่างกระชับอาวุธคู่กายแน่นทั้งไม้ตะพดจอบเสียมและท่อนไม้ไผ่พวกเขาวิ่งตะลุยมาหยุดยืนรวมกันตรงลานดินหน้าบ้านของตาชุ่มท่ามกลางเสียงหอบเหนื่อยของกลุ่มชาวบ้านที่หันซ้ายแลขวาเพื่อควานหาตัวร้ายผู้ใหญ่มั่นก็เดินแหวกก้าวขึ้นมาอยู่ด้านหน้าสุดใบหน้าของผู้ใหญ่บ้านเต็มไปด้วยเหงื่อและความเคร่งเครียดแกกวาดสายตาชี้มือชี้ไม้ไปรอบๆบริเวณเพื่อประเมินสถานการณ์ก่อนที่สายตาดุดันคู่นั้นจะหยุดชะงักแล้วหันมาจดจ้องสบตากับสองตายายท้ายทุ่งอย่างจังตาชุ่มยายสายพวกเอ็งสองคนเห็นไอ้หัวขโมยชั่วที่สะพายย่ามใบใหญ่ผ่านมาทางนี้บ้างไหมมันเพิ่งขโมยของชาวบ้านมาหมาดๆมันต้องวิ่งมาทางนี้แน่ๆเสียงของผู้ใหญ่บ้านดังสั่นเครือไปด้วยความเหนื่อยล้าหวังพึ่งพาหูตาของคนที่อยู่ท้ายหมู่บ้านคำถามนั้นเหมือนโยนหินก้อนใหญ่ลงกลางใจตาชุ่มและยายสายตาชุ่มที่ยืนกำไม้กวาดแน่นค่อยๆเหลือบตาหันไปสบตากับเมียรักท่ามกลางเสี้ยววินาทีแห่งความตึงเครียดทั้งคู่ไม่ได้พูดอะไรออกมาแม้แต่ครึ่งคำทว่าสายตาที่มองตากันนั้นกลับสื่อสารกันได้อย่างทะลุปรุโปร่งแววตาของทั้งสองเปล่งประกายความเห็นแก่ตัวออกมาอย่างปิดไม่มิดสัญญาณเตือนภัยในหัวของสองตายายดังระงมอย่าไปยุ่งเด็ดขาดขืนบอกไปเดี๋ยวก็โดนเรียกไปเป็นพยานให้วุ่นวายสู้แกล้งโง่ปิดหูปิดตาไปซะดีกว่าจะได้ไม่ซวยเปลืองตัวเปล่าๆเมื่อตกลงกันเสร็จสับยายสายก็งัดเอาทักษะการแสดงระดับปรมาจารย์ออกมาใช้ตีหน้าซื่อตาใสเบิกตากว้างราวกับคนไม่รู้อิโหนอิเหน่ก่อนจะสะบัดเสียงตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวว่าโอ้ยไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละข้าก็มัวแต่ก้มหน้าให้อาหารไก่อยู่นี่ไงตาชุ่มแกก็มัวแต่กวาดขยะจะไปเห็นใครหน้าไหนวิ่งผ่านมาได้ไงกันพวกเอ็งนี่ก็แปลกไปรีบไปหาทางอื่นไปอย่ามาเกะกะขวางหน้าบ้านข้าไก่ข้าตกใจพากันหนีหมดแล้วยายสายแกล้งทำเป็นหงุดหงิดพลางโบกมือไล่เมื่อได้ยินคำตอบที่ไร้เยื่อใยต่างก็พากันถอนหายใจเฮือกใหญ่บ่นพึมพำกันด้วยความผิดหวังปนหมั่นไส้บางคนสายหน้าให้กับความใจดำของสองตายายแต่ด้วยความร้อนใจที่ต้องรีบตามจับตัวคนร้ายให้ได้พวกเขาจึงไม่มีเวลามาต่อล้อต่อเถียงผู้ใหญ่มั่นสายหัวด้วยความจนใจ
ก่อนจะตะโกนสั่งการให้ลูกบ้านพากันวิ่งแยกย้ายกระจายกำลังค้นหาคนละทิศคนละทางอย่างไร้จุดหมายทิ้งเพียงฝุ่นควันและความเงียบเหงาเอาไว้เบื้องหลังลานดินหน้าบ้านตาชุ่มและยายสายยืนมองดูแผ่นหลังของกลุ่มชาวบ้านที่ค่อยๆวิ่งลับสายตาหายไปในความมืดมิดเมื่อเสียงฝีเท้าเงียบสนิทลงตาชุ่มก็แสยะยิ้มมุมปากหัวเราะฮึกๆในลำคออย่างชอบใจแกหันไปบ่นกับเมียรักด้วยน้ำเสียงสะใจว่าฮ่าดีนะที่เราไม่หลุดปากบอกไปไม่งั้นป่านนี้คงต้องไปวิ่งตามจับมันให้เหนื่อยเปล่าๆดีแล้วล่ะยายเอ้ยที่เราปัดปัญหาพ้นตัวไปได้เรื่องคนอื่นปล่อยเขาจัดการกันเองเถอะเราอยู่เงียบๆดีกว่าสบายใจกว่ากันตั้งเยอะเดี๋ยวจะวุ่นวายเอาเปล่าๆโดยหารู้ไม่ว่าการโกหกครั้งนี้กำลังพัดพาพายุลูกใหญ่มาเยือนพวกเขาในไม่ช้าเช้าวันรุ่งขึ้นแสงทองสาดส่องลงมาจับขอบฟ้าในเช้าวันใหม่สองตายายยังคงใช้ชีวิตตามปกติราวกับว่าเมื่อวานไม่เคยมีเรื่องราววุ่นวายใดๆเกิดขึ้นที่หน้าบ้านของตนตาชุ่มตื่นแต่เช้ามืดเตรียมจอบเตรียมเสียมส่วนยายสายก็ง่วนอยู่กับการห่อข้าวนึ่งร้อนๆกับน้ำพริกตาแดงและปลาย่างใส่กระติบทั้งคู่เดินเคียงคู่กันออกจากบ้านมุ่งหน้าสู่ท้องทุ่งนาตั้งแต่เช้าตรู่ด้วยใบหน้าที่อิ่มเอมใจแดดจะร้อนเหงื่อจะไหลก็ไม่ทำให้ความสุขของคนเห็นแก่ตัวลดน้อยลงเลยพวกเขายังคงภูมิใจในความฉลาดแกมโกงที่รอดพ้นจากความวุ่นวายมาได้อย่างลอยนวลจนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปจนตะวันคล้อยต่ำลงแตะขอบทุ่งนาแสงแดดสีแสดสาดส่องกระทบรวงข้าวลมยามเย็นพัดโชยมาปะทะใบหน้าเป็นสัญญาณบอกเวลาเลิกงานตาชุ่มและยายสายจัดการล้างไม้ล้างมือแบกจอบแบกเสียมขึ้นบ่าพากันเดินย่ำกลับบ้านเสียงท้องของตาชุ่มดังจ๊อกจ๊อกประสานกับเสียงบ่นหิวของยายสายตลอดทางในใจของทั้งสองคนจินตนาการไปถึงการอาบน้ำเย็นๆให้ชื่นใจแล้วล้อมวงกินข้าวที่เหลืออย่างอร่อยก่อนจะล้มตัวลงนอนพักผ่อนให้หายเหนื่อยล้าจากความตรากตรำมาทั้งวันแต่แล้วความฝันอันแสนหวานก็มีอันต้องพังทลายลงในพริบตาทันทีที่สองตายายเดินเข้ามาถึงบริเวณลานดินหน้าบ้านของตนเองตาชุ่มที่เดินนำหน้าก็มีอาการชะงักงันฝีเท้าที่เคยก้าวอย่างมั่นคงหยุดกึกราวกับถูกตอกตะปูร้างไว้ดวงตาที่เคยหยีเล็กเพราะความเหนื่อยล้าเบิกกว้างขึ้นจนแทบจะถลนออกจากเบ้าแกชี้มือสั่นเทาไปที่ตัวบ้านชั้นล่างยายสายชะโงกหน้าไปมองตามนิ้วของผัวก่อนจะอ้าปากค้างไปอีกคนภาพที่เห็นคือประตูไม้บานเก่าที่เคยปิดสนิทบัดนี้กลับถูกงัดแงะจนบานพับหลุดพเยอเปิดอ้าซ่าความเงียบสงบของบ้านท้ายทุ่งถูกแทนที่ด้วยลางร้ายเมื่อสายตาของทั้งสองกวาดมองลงไปที่พื้นกระดานก็แทบจะลมจับเพราะมีรอยเท้าย่ำดินโคลนสีดำปีเปอะเปื้อนเป็นจ้ำๆประทับเป็นทางยาวต่อเนื่องกันรอยเท้าปริศนานั้นไม่ได้หยุดอยู่แค่ชั้นล่างแต่มันย่ำตรงดิ่งนำทางขึ้นไปตามขั้นบันไดไม้มุ่งสู่ชั้นสองของตัวบ้านอย่างอุกอาจท่ามกลางความเงียบเชียบกลับมีเสียงดังกุกกักคลืดคลาดคล้ายคนกำลังรื้อค้นข้าวของอย่างบ้าคลั่งดังแว่วทะลุฝาไม้มาจากในห้องนอนของพวกเขานั่นเองหัวใจของตายายเต้นระรัวราวกับจังหวะกลองงานวัดความกลัวเริ่มเกาะกุมจิตใจแต่ความหวงสมบัติก็มีมากกว่าตาชุ่มกัดฟันกรอดสูดลมหายใจเข้าลึกๆเรียกความกล้าแกกระชับด้ามจอบในมือแน่นจนเส้นเลือดปูดหวังใช้เป็นอาวุธป้องกันตัวส่วนยายสายบัดนี้ตัวสั่นงันงกมุดเข้าไปหลบอยู่เบื้องหลังแผ่นหลังของผัวสองตายายมองหน้ากันพยักหน้าให้สัญญาณเงียบๆก่อนจะค่อยๆย่องเท้าเบาหวิวก้าวขึ้นบันไดไม้ไปทีละขั้นทีละขั้นเพื่อขึ้นไปดูให้เห็นกับตาว่าใครกันที่กล้ามากระตุกหนวดเสือถึงในถ้ำวินาทีที่ตาชุ่มค่อยๆชะโงกศีรษะโผล่พ้นขอบบันไดขั้นสุดท้ายภาพเบื้องหน้าก็กระแทกเข้าตาอย่างจังจนเลือดในกายเดือดพล่านชายแปลกหน้าผู้บุกรุกไม่ใช่ใครที่ไหนมันคือไอ้จ้อยอ
อ้โจรจอมซุ่มซ่ามคนที่วิ่งหนีผ่านหน้าบ้านพวกเขาไปเมื่อวานนี้นั่นเองวันนี้มันบังอาจย้อนกลับมาเยือนถึงถิ่นร่างของมันกำลังก้มๆเงยๆหรือขนข้าวของในห้องนอนของสองตายายอย่างเอาเป็นเอาตายข้าวของกระจายเต็มพื้นที่น่าตกใจคือบนบ่าของมันสะพายย่ามผ้าใบใหญ่ยักษ์ที่ตุงเป่งจนแทบปริแตกไม่รู้ว่ามันแอบโกยสมบัติอะไรของพวกเขาใส่ลงไปบ้างแล้วก่อนที่ทั้งคู่จะขึ้นมาเห็นท่าทางมันย่ามใจสุดขีดหรือค้นโดยไม่มีความเกรงกลัวต่อบาปกรรมใดๆทั้งสิ้นเมื่อเห็นไอ้โจรตัวแสบเข้ามายุ่มย่ามในห้องนอนแถมย่ามใบโตบนบ่าก็พองตุงไปด้วยข้าวของปริศนาตาชุ่มก็โกรธจัดจนหน้าดำหน้าแดงเส้นเลือดปูดเต็มขมับความกลัวที่เคยมีมาลายหายไปสิ้นแกกำด้ามจอบในมือแน่นจนสั่นสะท้านก่อนจะแผดเสียงด่าลั่นบ้านจนเรือนไม้สะเทือนเฮ้ยไอ้โจรชั่วนี่มึงกล้าดีมารื้อค้นขโมยของบนบ้านข้าเหรอเอาของในย่ามมึงคืนมาเดี๋ยวนี้นะโว้ยเสียงคำรามของเสือเฒ่าดังกึกก้องประดุจฟ้าผ่าทำเอาความเงียบสงัดยามเย็นแตกกระเจิงไอ้จ้อยที่กำลังเพลิดเพลินกับการรื้อค้นข้าวของถึงกับสะดุ้งตกใจสุดขีดมันหันมามองหน้าตาชุ่มด้วยดวงตาเบิกโพลงไอ้ขโมยตัวแสบก็ไม่รอช้ามันรีบเอามือกอดกระชับย่ามที่พองตุงเอาไว้แน่นแล้วตัดสินใจทำเรื่องบ้าบิ่นโดยการกระโดดพุ่งพรวดออกทางหน้าต่างบ้านชั้น2อย่างรวดเร็วร่างของมันลอยละลิ้วแหวกอากาศลงสู่พื้นดินเบื้องล่างอย่างไม่คิดชีวิตทิ้งความตกตะลึงไว้บนเรือนไม้เสียงร่างของไอ้จ้อยกระแทกพื้นดินหน้าบ้านอย่างจังจนฝุ่นสีน้ำตาลตลบฟุ้งมันรีบตะเกียกตะกายลุกขึ้นคลุกฝุ่นคลุกโคลนสองมือยังคงกอดรัดย่ามแน่นแล้วสับตีนแตกวิ่งหน้าตั้งหนีไปอย่างรวดเร็วแต่สิ่งที่ผิดคาดจนตาชุ่มต้องขมวดคิ้วคือคราวนี้มันไม่ได้วิ่งมุ่งหน้าไปทางทุ่งนาและกระท่อมร้างเหมือนอย่างคราวก่อนทว่ามันวิ่งย้อนสอนพุ่งตรงเข้าไปในเขตชุมชนใจกลางหมู่บ้านอย่างไม่คิดชีวิตเหตุการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วปานกระพริบตายายสายที่เพิ่งตั้งสติได้จากอาการตกตะลึงก็แผดเสียงร้องลั่นบ้านด้วยความเสียดายของข้าไอ้โจรบ้าเอาของข้าคืนมาเดี๋ยวนี้นะยายสายร้องห่มร้องไห้สติแตกสองมือเหี่ยวย่นระดมทุบตีลงบนแผ่นหลังของตาชุ่มดังอักอักลงอย่างแรงและรัวเร็วพร้อมกับสั่งการเสียงแหลมปรี๊ดตาชุ่มมัวยืนบื้ออยู่ทำไมล่ะรีบวิ่งตามมันไปสิต้องเอาคืนมาให้ได้สิ้นเสียงคำรามของเมียรักตาชุ่มก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทิ้งจอบแล้ววิ่งหน้าตั้งไล่กวดไอ้โจรเข้าไปในหมู่บ้านแต่ทว่าการวิ่งเข้าไปขอความช่วยเหลือจากผู้คนที่พวกเขาเคยปฏิเสธจะได้รับการต้อนรับแบบไหนกันล่ะสองร่างวัยชราที่ปกติแทบจะไม่เคยย่างกรายเข้ามาสุงสิงกับใครในหมู่บ้านบัดนี้กลับต้องวิ่งกระหึดกระหอบเข้ามากลางลานชุมชนด้วยสภาพดูไม่จืดเหงื่อแตกพลักไหลอาบใบหน้าทั้งคู่ประสานเสียงตะโกนแหกปากร้องลั่นเสียงหลงจนแทบแหบแห้งว่าช่วยด้วยช่วยพวกข้าด้วยโจรมันขึ้นบ้านมันงัดบ้านข้าขโมยของไปหมดแล้วมันเพิ่งวิ่งหน้าตั้งหนีมาทางนี้พวกเองช่วยข้าจับมันทีเสียงร้องขอความช่วยเหลือของสองตายายดังก้องไปทั่วบริเวณหวังเพียงว่าจะมีใครสักคนลุกขึ้นมาคว้าไม้คว้ามือวิ่งตามไอ้ขโมยชั่วไปแต่ทว่าสิ่งที่สะท้อนกลับมาหาคนทั้งสองกลับกลายเป็นความเงียบงันที่เย็นเยียบจนจับขั้วหัวใจบรรยากาศรอบตัวในหมู่บ้านช่างดูผิดปกติและน่าอึดอัดอย่างประหลาดชาวบ้านที่กำลังนั่งทำงานกันอยู่ต่างก็ยังคงก้มหน้าก้มตาทำกิจกรรมของตัวเองต่อไปราวกับว่าเสียงร้องโวยวายของตายายคือสายลมแม่บ้านก็ยังคงนั่งตำน้ำพริกโขกสากลงครกโดยไม่มีใครหยุดพักกลุ่มคนเฒ่าคนแก่ที่กำลังนั่งสารตะกร้าก็ยังคงสอดเส้นตอกไปมาอย่างใจเย็นไม่มีใครสะดุ้งตกใจไม่มีใครหันมามองเหมือนไม่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือตาชุ่มเห็นท่าทีนิ่งเฉยดังนั้นก็ยิ่งร้อนรน
แกวิ่งเข้าไปขวางหน้าวงสนทนาของกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านที่กำลังนั่งคุยกันอยู่ใต้ถุนเรือน แกชี้มือชี้ไม้สั่นเทาไปทางท้ายหมู่บ้านพยายามอธิบายด้วยความร้อนใจสุดขีดพวกเอ็งหูหนวกกันไปหมดแล้วหรือไงวะไอ้โจรมันวิ่งสะพายย่ามตุงผ่านหน้าพวกเอ็งไปเมื่อครู่นี้เองพวกเอ็งมัวแต่นั่งคุยอะไรกันอยู่ลุกขึ้นไปจับมันสิวะของมีค่าของข้าอยู่ในนั้นทั้งนั้นเลยนะเว้ยมันวิ่งไปทางไหนบอกข้าเร็วเข้าสิแต่กลุ่มวัยรุ่นกลับทำเมินเฉยไม่มีใครแม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมาสบตาบางคนยังทำหูทวนลมลุกขึ้นยืนแล้วเดินหนีไปหน้าตาเฉยทำทีเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่สนใจใยดีต่อความเดือดร้อนที่อยู่ตรงหน้ายายสายที่วิ่งตามมาสมทบเมื่อเห็นพฤติกรรมเย็นชาของชาวบ้านก็เริ่มใจเสียความรู้สึกโดดเดี่ยวท้าโถมเข้าใส่ตาชุ่มทนดูความเพิกเฉยของคนในหมู่บ้านต่อไปไม่ไหวอีกแล้วแกกัดฟันด้วยความคับแค้นใจก่อนจะตัดสินใจพุ่งตัวปรีเข้าไปคว้าหมับเข้าที่ท่อนแขนของชายหนุ่มบ้านใกล้เรือนเคียงคนหนึ่งที่กำลังเดินผ่านมาแกออกแรงบีบและเขย่าแขนชายหนุ่มอย่างแรงเพื่อเค้นถามความจริงให้รู้เรื่องเอ็งต้องเห็นสิวะไอ้โจรมันวิ่งผ่านหน้าเอ็งไปชัดๆทำไมพวกเอ็งถึงทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แบบนี้วะตอบข้ามาเดี๋ยวนี้นะว่ามันหนีไปซ่อนที่ไหนชายหนุ่มที่ถูกตาชุ่มกระชากแขนค่อยๆสะบัดแขนออกอย่างรังเกียจเขาแกล้งทำหน้าตารำคาญใจก่อนจะพ่นคำตอบสั้นๆแต่คมกริบบาดลึกเข้าไปถึงขั้วหัวใจของสองตายายว่าโอ้ยไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละลุงกับป้าข้าก็มัวแต่ก้มหน้าก้มตาทำงานของข้าอยู่นี่ไงจะไปเห็นใครหน้าไหนวิ่งผ่านมาได้ยังไงลุงกับป้านี่ก็แปลกรีบไปหาทางอื่นไปอย่ามาเกะกะขวางงานข้าทันทีที่ได้ยินประโยคนั้นตาชุ่มกับยายสายถึงกับยืนอึ้งตะลึงงันร่างกายแข็งทื่อราวกับถูกสาปประโยคนี้มันช่างคุ้นหูเสียเหลือเกินคุ้นจนหน้าขนลุกคำพูดน้ำเสียงและท่าทางตวัดมือไล่มันคือการถอดแบบมาจากสิ่งที่ยายสายเพิ่งจะพูดใส่หน้าผู้ใหญ่มั่นไม่มีผิดเพี้ยนถ้อยคำเหล่านั้นสะท้อนกลับมาฟาดเข้าที่หน้าของสองตายายอย่างจังราวกับถูกตบหน้าฉาดใหญ่กลางสี่แยกความรู้สึกจุกอกแล่นริ้วขึ้นมาจนพูดไม่ออกในที่สุดเมื่อรู้ตัวว่าไม่มีใครในหมู่บ้านยอมยื่นมือเข้าช่วยเหลือทั้งคู่ก็จำใจเดินลากขากลับไปที่บ้านไม้ท้ายทุ่งของตนเองอย่างโดดเดี่ยวเมื่อเดินโซซัดโซเซกลับมาถึงบ้านสองตายายไม่รอช้ารีบพากันวิ่งกระหืดกระหอบขึ้นบันไดไปยังห้องนอนชั้น2ด้วยหัวใจที่เต้นระรัวทั้งสองพุ่งตรงไปเปิดหีบสมบัติไม้สักใบเก่าที่ซ่อนไว้มุมห้องทันทีสองมือเหี่ยวย่นสั่นขณะรื้อค้นตรวจดูข้าวของมีค่าที่คิดว่าไอ้โจรตัวแสบมันน่าจะกวาดเรียบใส่ย่ามใบใหญ่ยักษ์นั้นไปจนหมดเนื้อหมดตัวแล้วแน่ๆแต่แล้วสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้ากลับทำให้ทั้งสองต้องขมวดคิ้วเข้าหากันด้วยความประหลาดใจสร้อยทองคำเส้นเล็กๆที่ยายสายห่อผ้าซ่อนเอาไว้ใต้หมอนใบเก่ามันยังคงวางอยู่ที่เดิมไม่มีรอยแตะต้องตาชุ่มรีบวิ่งไปล้วงมือเข้าไปในไหดินเผาใบเล็กที่ซุกซ่อนไว้ใต้เตียงเพื่อคลำหาเงินเก็บปรากฏว่าธนบัตรยังอยู่ครบทุกบาททุกสตางค์ไม่ว่าจะเป็นแหวนวงน้อยหรือแม้แต่เศษเงินในกระป๋องไม่มีของมีค่าชิ้นไหนในห้องนอนสูญหายไปเลยแม้แต่ชิ้นเดียวความงุนงงเข้าครอบงำสองตายายถ้าของมีค่าไม่ได้หายไปแล้วไอ้จ้อยมันหอบย่ามตุงใบนั้นไปหาทำอะไรด้วยความสงสัยทั้งคู่ก็เดินลงมาสำรวจบริเวณใต้ถุนบ้านชั้นล่างสายตาของตาชุ่มก็ไปสะดุดเข้ากับมุมหนึ่งของใต้ถุนซึ่งปกติจะเป็นที่ทิ้งขยะและเศษซากของพังๆบัดนี้พื้นที่ตรงนั้นกลับโล่งเตียนเมื่อเพ่งมองดูให้ดีๆสิ่งที่ไอ้โจรหน้าโง่คนนั้นอุตส่าห์เข้าบ้านมาขโมยโกยใส่ย่ามจนตุงเป่งนั้นแท้ที่จริงแล้วมันคือหม้อก้นทะลุดำปิดปีจานกระเบื้องที่บิ่นจนบาดปากและมีดฟันฟืนที่สนิมเครอะซึ่งทั้งหมดนี้
เป็นเพียงเศษขยะที่พวกเขาทิ้งกองสุมเอาไว้กับพื้นใต้ถุนเรือนเท่านั้นนี่มันเรื่องบ้าบออะไรกันเนี่ยสองตายายยังไม่ทันจะได้ยืนงงหาคำตอบให้กับเรื่องราวสุดพิลึกพิลั่นจู่ๆเสียงฝีเท้าของคนกลุ่มใหญ่ก็ดังย่ำใกล้เข้ามาจากทางหน้าบ้านตาชุ่มและยายสายรีบชะโงกหน้าออกไปดูทางหน้าต่างเรือนแล้วก็ต้องประหลาดใจเมื่อเห็นขบวนชาวบ้านนับ10ชีวิตกำลังเดินเข้ามาในเขตบ้านตนโดยมีผู้ใหญ่มั่นนำหน้ามาเป็นสง่าบนใบหน้าของผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านไม่ได้มีแววตาตื่นตระหนกเหมือนตอนวิ่งไล่จับโจรเลยทว่าทุกคนกลับมีรอยยิ้มกว้างประดับอยู่บนใบหน้าราวกับกำลังเดินขบวนงานรื่นเริงแต่สิ่งที่ทำให้สองตายายตกตะลึงยิ่งกว่าคือภาพของบุคคลที่เดินรั้งท้ายขบวนมาติดๆไอ้จ้อยชายที่กระโดดหน้าต่างบ้านพวกเขาไปเมื่อไม่กี่นาทีก่อนคราวนี้มันไม่ได้วิ่งหนีตายและไม่ได้สะพายย่ามตุงๆอีกแล้วมันกลับเดินคอตกในสภาพถูกเชือกมัดมือมีชาวบ้านขนาบข้างคุมตัวมาผู้ใหญ่มั่นเงยหน้ามองสองตายายที่ยืนอึ้งอยู่บนเรือนก่อนจะหัวเราะร่วนแล้วตะโกนเฉลยความจริงว่าลงมาเถอะตาชุ่มยายสายไม่ต้องตกใจไปหรอกพวกข้าจับไอ้โจรตัวแสบคนนี้ได้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วโว้ยคำประกาศนั้นทำเอาสองตายายเข่าสุดผู้ใหญ่มั่นอธิบายว่าเมื่อคืนหลังจากที่พวกชาวบ้านวิ่งแยกย้ายกันไปค้นหาตามที่ยายสายไล่ทะเพิดพวกเขาก็ไปดักซุ่มและจับตัวไอ้จ้อยได้สำเร็จเมื่อเค้นความจริงมันก็ยอมรับสารภาพหมดตอนเย็นมันวิ่งหนีมุ่งหน้าไปทางท้ายนาโดยวิ่งเฉียดผ่านหน้าตาชุ่มกับยายสายไปในระยะประชิดคำสารภาพทำให้ผู้ใหญ่บ้านรู้ทันทีว่าสองตายายจงใจโกหกหน้าตายเพื่อปัดปัญหาให้พ้นตัวทั้งที่เห็นเหตุการณ์ชัดเจนแต่กลับเลือกที่จะนิ่งดูดายเพราะความเห็นแก่ตัวชาวบ้านทุกคนจึงร่วมมือกันวางแผนดัดนิสัยครั้งยิ่งใหญ่เพื่อให้ทั้งคู่ได้ลิ้มรสความเจ็บปวดของการถูกทอดทิ้งแผนการส่งโจรจำเป็นไปปีนขึ้นขโมยเศษขยะและของพังๆใต้ถุนบ้านจึงเริ่มขึ้นพร้อมกับนัดแนะให้ชาวบ้านแกล้งทำหูหนวกตาบอดเหมือนเฉยต่อเสียงร้องขอความช่วยเหลือการเพิกเฉยของชาวบ้านในวันนี้ก็คือภาพสะท้อนของการกระทำอันเย็นชาของสองตายายในวันวานตาชุ่มและยายสายหน้าชาหนึบความรู้สึกละอายใจปนเขินอายแล่นริ้วขึ้นมาจนต้องหลบสายตาทั้งคู่ค่อยๆเดินลงบันไดมาหาชาวบ้านด้วยท่าทีที่อ่อนลงตาชุ่มยกมือขึ้นเกาหัวแกรกๆยอมรับผิดแต่โดยดีเอ่ยปากบอกกับทุกคนว่าข้าสองคนนี่มันแก่กะโหลกกะลาแท้ๆสมควรแล้วล่ะที่โดนพวกเองดัดหลังเอาซะแสบขนาดนี้ยายสายเองก็พยักหน้ารับทรงให้ชาวบ้านอย่างสำนึกผิดชาวบ้านต่างพากันหัวเราะด้วยความเอ็นดูและให้อภัยนับตั้งแต่วันนั้นรั้วไม้ไผ่ที่เคยปิดตายก็ถูกเปิดออกต้อนรับเพื่อนบ้านเสมอบทเรียนล้ำค่าแสนอบอุ่นครั้งนี้ได้เปลี่ยนตายายท้ายทุ่งกลายเป็นเพื่อนบ้านที่น่ารักของทุกคนในหมู่บ้านไปตลอดกาลนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการอยู่ร่วมกันในสังคมต้องรู้จักการพึ่งพาอาศัยและมีน้ำใจให้กันครับหากเราเลือกที่จะนิ่งดูดายและเห็นแก่ตัวในวันที่คนอื่นเดือดร้อนเมื่อถึงคราวที่เราตกที่นั่งลำบากก็คงไม่มีใครเต็มใจยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราเช่นกันเหมือนดังคำที่ว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าครับขอบคุณที่รับฟังนิทานเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ